สีเงินแบบนี้โอเคทุกคนของที่เราสั่งไปวันนั้นมันก็มาแล้วจากที่เรารอมันมาเกือบ2 สัปดาห์เมื่อวันที่เราไปซื้อ iPad มาใช่ไหมแล้วเราก็รอให้อันเนี้ยมาส่งแล้ววันนี้มันก็มาคือของที่เราสั่งมาทั้งกล่องก็จะมีอยู่2 อย่างมีหัวของมันแล้วก็มีตัวกล่องเราแกะเลยแล้วกันก็จะมีซองมาให้แล้วก็มีคู่มืออะไรใดๆตรงนี้แล้วก็มีแท่นชาร์จมีหัวก็คือว่าเราสั่งแบบมี2 หัวไปนะได้มา2 หัวนี่คือของที่เราสั่งไปน้องลื่นมากลื่นมากจริงๆเนี่ยว้าวเก๋อยู่นะนี่คือเปิดถ้าจะปิดก็แตะกลับถ้าเราปิดไม่ได้โอเคปิดได้ละแค่นี้เลยทุกคนเราจะเอามันใส่ปลอกที่เราซื้อมาอันนี้ปลอกอันนี้เราสั่งมาจากช้อปปี้นะว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถติดได้ด้วยนี่มันสามารถติดข้าง iPad ได้มันติดได้จริงๆนี่ไงมันดูดจึ๊บเลยเงี้ยมันมีตัวดูดนี่อุ้ยเก๋นะเราก็ใส่ปลอกกันแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้มันก็จะไม่สามารถติดมันติดได้ใส่เคสแล้วก็ยังติดได้อยู่มันสามารถใส่เคสแล้วยังติดได้อยู่นะนี่คือเก๋ว่ะมันสามารถใส่ตรงรางปากกาตรงนี้ได้ด้วยนะมันก็จะอ้วนๆหน่อยแต่มันก็ใส่ได้
ลิปให้แล้วกันเนาะเราถ่ายไว้แล้วทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย